โลมาเป็นสิ่งมีชีวิตอาศัยทั้งในทะเลน้ำเค็มน้ำจืดและน้ำกร่อยมีรูปร่างลักษณะเหมือนปลามีครีบและหางแต่สิ่งมีชีวิตชนิดนี้จัดอยู่ในจำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโลมานั้นขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดแสนรู้ประกอบกับบุคลิกท่าทางเป็นมิตรโลมาจึงกลายเป็นที่รู้จักในมุมสัตว์โลกน่ารักแต่ความจริงแล้วโลมาก็มีมุมที่ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้อับดุลไททูบจะขอพาทุกคนไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง6เหตุผลทำไมโลมาถึงน่ากลัวกันครับ1. โลมาฉลาดและเป็นสัตว์สังคมโลมาได้รับการขนานนามว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลกเพราะมีขนาดสมองใหญ่กว่าขนาดร่างกายซึ่งมีน้ำหนักสมองประมาณ 1,500 ถึง 1,700 กรัมทำให้พวกมันมีพื้นที่ความจำและการจัดเก็บข้อมูลเยอะสมองโลมานั้นแบ่งออกเป็น2ซีกเหมือนมนุษย์แต่มีทั้งหมด4ส่วนโดยมนุษย์จะแบ่งสมองส่วนรับรู้ความรู้สึกเรียกว่าเซริบรัมแต่โลมาใช้ประสาทรับรู้ทั้งหมดในสมองส่วนเดียวทำให้โลมาสามารถตัดสินใจได้ทันทีและมีระบบความคิดที่ซับซ้อนมากกว่าโลมาจึงมีความสามารถในการสื่อสารผ่านภาษาพวกมันอาศัยอยู่รวมกันเป็นสังคมใหญ่เวลาออกล่าเหยื่อพวกมันจะมีการคิดวางแผนอย่างเป็นระบบและแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนโดยส่วนหนึ่งทำหน้าที่ว่ายวนเพื่อล้อมฝูงเหยื่อไว้กันไม่ให้หนีไปไหนขณะที่โลมาอีกฝ่ายเข้าจู่โจมเหยื่อทันทีด้วยเหตุผลนี้ทำให้พวกมันกลายเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนักล่าแห่งท้องทะเลที่น่ากลัว 2. โลมาเป็นนักล่าผู้ว่องไวพวกมันขึ้นชื่อเรื่องความเร็วโดยโลมาทั่วไปสามารถว่ายน้ำได้เร็วประมาณ 41-48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโลมามีเทคนิคการว่ายน้ำแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆโดยลักษณะร่างกายของพวกมันที่ช่วยลดแรงเสียดทานในน้ำและหางที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงช่วยเรื่องของการขับเคลื่อนทำให้โลมามีวิธีการกระโดดขึ้นเหนือน้ำและกลับลงไปใหม่เพื่อลดแรงต้านด้วยเหตุนี้พวกมันจึงสามารถประหยัดพลังงานไปได้เยอะทั้งนี้ยังมีครีบหน้าครีบหลังเพื่อบังคับทิศทางและช่วยในการทรงตัวเทคนิคการพุ่งตัวดังกล่าวนั้นนำไปปรับใช้ในการออกล่าเหยื่อเช่นกันซึ่งโลมาจะใช้การผสมผสานระหว่างขยับหางกระเพื่อมลำตัวเคลื่อนผ่านน้ำและการงอตัวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจู่โจมเหยื่อเพียงพริบตาเดียวเท่านั้นนอกจากนี้เจ้าโลมายังมีคุณสมบัติเป็นนักดำน้ำยอดเยี่ยมเพราะพวกมันนั้นสามารถดำได้ลึกตั้งแต่50จนถึง260เมตรอีกด้วย3. ฟันโลมาโลมามีจำนวนและขนาดฟันแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ซึ่งบางชนิดอาจจะมีมากตั้งแต่250ถึง260ซี่โดยฟันแต่ละซี่มีลักษณะรูปร่างเป็นทรงกรวยแหลมคมพวกมันไม่ได้ใช้ฟันเพื่อบดเหยื่อหรือบดอาหารแต่มีไว้เพื่อจับเหยื่อประกอบกับกรามที่แข็งแรงทรงพลังทำให้เหยื่อนั้นไม่สามารถดิ้นหลุดไปไหนได้แรงกัดของโลมามีประมาณ 250-500 psi ซึ่งเป็นหน่วยวัดแรงความดันเราสามารถเทียบแรงกัดของโลมากับแรงกัดของสุนัขพันธุ์ใหญ่บางชนิดได้เช่นสายพันธุ์พิทบูลเยอรมันเชพเพิร์ดลอตไวเลอร์เป็นต้นข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโลมานั้นไม่ได้มีหน้ายิ้มตลอดเวลาแต่เพราะรูปร่างลักษณะปากที่ยื่นยาวออกมาทำให้พวกมันดูเหมือนเป็นมิตรกับทุกคนหากโลมากำลังอ้าปากและตั้งท่าในลักษณะลำตัวตั้งคล้ายกับอักษร S หมายความว่าพวกมันกำลังขู่และพร้อมเข้าโจมตี 4. การเขมือบเหยื่อของโลมานอกจากโลมาจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกระบวนการคิดซับซ้อนแล้วยังมีวิธีการปฏิบัติกับเหยื่อแตกต่างจากสัตว์อื่นๆเพราะหลังจากโลมาล่าเหยื่อได้พวกมันจะไม่กลืนอาหารลงท้องทันทีโลมาจะมีพฤติกรรมการโยนและเหวี่ยงเหยื่อไปมาบางครั้งก็สะบัดขึ้นเหนือน้ำนักวิจัยกล่าวถึงเหตุผลเกี่ยวกับวิธีการกินเหยื่อของโลมาดังนี้พวกมันมักใช้วิธีการสะบัดและเหวี่ยงเพื่อทำให้แน่ใจว่าอาหารที่กลืนเข้าไปจะไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองขณะเดียวกันโลมาก็มีพฤติกรรมแปลกๆอย่างการเล่นสนุกกับเหยื่อที่จับได้เพราะสมองโลมานั้นเหมือนสมองเด็กการเล่นช่วยพัฒนาทักษะกระบวนการคิดแก้ไขปัญหาและเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพื่อเคลื่อนไหวร่างกายรวมทั้งเป็นส่วนหนึ่งของการเข้าสังคมได้เช่นการออกล่าการต่อสู้การสืบพันธุ์เป็นต้น 5.
ความสัมพันธ์ระหว่างโลมาและปลาปากกระเป้ารายการสารคดีจากช่อง BBC One ได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของโลมากลุ่มหนึ่งกำลังหยอกล้อกับปลาปากกระเป้าหากปลาปากกระเป้าถูกจู่โจมจากผู้ล่าพวกมันก็จะปล่อยสารพิษที่เรียกว่าเตโตรโดท็อกซินออกมาโดยสารพิษจะมีฤทธิ์ส่งผลต่อระบบประสาทสมองเป็นอันตรายต่อมนุษย์มากถ้าร่างกายได้รับสารพิษปริมาณมากจะเกิดอาการริมฝีปากชาแขนขาอัมพาตระบบอวัยวะทำงานช้าลงและท้ายที่สุดสมองก็จะหยุดทำงานแต่สำหรับโลมาสารพิษเตโตรโดท็อกซินนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบในทางที่แย่กับพวกมันมากนักเพราะโลมามีภูมิต้านทานพิษที่ก่อให้เกิดอัมพาตและพิษดังกล่าวยังมีส่วนช่วยสร้างสารความสุขต่อระบบประสาทโลมาได้พวกมันจึงใช้วิธีการจับปลาปากกระเป้าไว้ปลายปากไม่กลืนลงท้องขณะเดียวกันการพองตัวของปลาปากกระเป้าจะส่งผลกระทบต่ออวัยวะภายในเพราะเกิดการบีบและกดอากาศกระทันหันทำให้อวัยวะฉีกขาดและหงายท้องในที่สุดถึงแม้ว่าพฤติกรรมดังกล่าวจะส่งผลดีกับโลมาแต่ในทางตรงกันข้ามกลับส่งผลร้ายต่อปลาปากกระเป้าโดยตรงแทน6. ฝูงโลมาไม่กลัวปลาฉลามตามวัฏจักรและลำดับห่วงโซ่อาหารของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลหลายคนอาจคิดว่าโลมาจัดอยู่ในสัตว์จำพวกถูกล่าซึ่งในความจริงพวกมันคือผู้ล่าจากการใช้ปากฟันความเร็วและการหาตำแหน่งด้วยระบบโซน่าแต่สำหรับปลาฉลามพวกมันนั้นสามารถรับรู้สัญญาณการมาเยือนถิ่นได้โดยที่โลมาไม่ได้กลัวปลาฉลามแม้แต่น้อยทั้งนี้พวกมันยังเป็นสัตว์หวงถิ่นหากปลาฉลามเริ่มลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของโลมาเมื่อไหร่พวกมันจะใช้ปลายจมูกแหลมพุ่งชนบริเวณเหงือกปลาฉลามเพื่อให้อีกฝ่ายหายใจไม่ออกและล่าถอยไปเองมีทฤษฎีมากมายที่กล่าวถึงการโจมตีปลาฉลามซึ่งบางทฤษฎีเสนอว่าโลมาสามารถดำน้ำได้ลึกกว่าฉลามบางสายพันธุ์ทำให้พวกมันซุ่มจู่โจมจากมุมอับสายตาอย่างไรก็ตามปลาฉลามจัดเป็นผู้ล่าที่มีขนาดลำตัวใหญ่และมีแรงกัดมากกว่าโลมาหากอยู่ตัวเดียวมันอาจจะหาวิธีการเพื่อเอาตัวรอดดังนั้นการจู่โจมฉลามจึงไม่เพียงแค่ปกป้องถิ่นที่อยู่หรืออาหารแต่เพื่อปกป้องตัวเองให้รอดพ้นจากการเป็นผู้ถูกล่าด้วยเช่นกันจากข้อเท็จจริงที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลมาทำให้เราเห็นระบบความคิดซับซ้อนความสามารถในการวางแผนและวิธีการสื่อสารของพวกมันสิ่งที่น่าสนใจคือพฤติกรรมที่ส่งผลต่อการพัฒนาทักษะด้านต่างๆดังนั้นโลมาไม่เพียงแค่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่ในท้องทะเลแต่พวกมันคือสัตว์สังคมขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยความสามัคคีและความกระหายที่จะมีชีวิตอยู่ภายใต้วัฏจักรและลำดับห่วงโซ่อาหารครับ